รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Project Alpha ครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาอารีนาแห่งนี้ได้เกิดการแข่งขัน Survival Beta ครั้งสุดท้ายที่เหล่าเบต้าทั้ง 3 ทีมได้ใช้ทุกขีดความสามารถแสดงออกมาให้เราได้เห็นครับในโจทย์เพลง Mashup เพื่อเป้าหมายหนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือการก้าวขึ้นเป็น Best Beta และเบต้าที่ทำได้สำเร็จก็คือตุ้ยครับซึ่งตุ้ยได้เลือกท้าชิงตำแหน่งอัลฟาจากเลโก้ในขณะเดียวกันฟลุกครับก็ถูกบังคับลงมาแข่งขันในรอบนี้เช่นเดียวกันสาเหตุเพราะมีคะแนนโหวตจากผู้ชมทั่วประเทศน้อยที่สุดในหมู่อัลฟาในวันนี้ผู้ชมทั่วทั้งประเทศจะได้พบกับการแข่งขันแย่งชิงเก้าอี้อัลฟาในแบบปกติครั้งสุดท้ายครับ2 คนเท่านั้นที่จะได้นั่งบัลลังก์อัลฟาและทันทีที่การแข่งขันจบลงเราจะเปิดเผยกติกาการแข่งขันในรอบไฟนอลให้ทุกคนได้ทราบพร้อมๆกันครับเช่นเคยครับผลการตัดสินในวันนี้จะมาจากกรรมการทั้ง 5 ท่านของเราสวัสดีกรรมการทั้ง 5 ท่านครับนี่คือการท้าชิงตำแหน่งอัลฟาแบบปกติครั้งสุดท้ายแล้วไม่อยากให้จบเลยครับแต่วันนี้พอถึงวันนี้แล้วเนี่ยขอให้ทำให้เต็มที่ครับ enjoy moment ที่คุณอยู่บนเวทีนี้ตรงนี้มันมี magic ครั้งเดียวนะฉะนั้นครั้งสุดท้ายขอให้ทำให้เต็มที่ครับขอให้มีความสุขอยู่บนเวทีนี้ครับขอบคุณพี่โตครับพี่แต้มครับที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆวันนี้ใครจะชนะใครจะแพ้แต่คนทำดีได้แอร์ไทม์ครับทำให้เต็มที่ครับ อย่างที่โตบอกที่ไม่อยากให้จบเพราะว่าเรารู้สึกว่าในทุกๆวีคเนี่ยน้องมีการพัฒนาขึ้นมากขึ้นเราจะรู้สึกว่าถ้าน้องไปต่ออีกเรื่อยๆเนี่ยความสามารถของเขาต้องแบบทะลุขีดจำกัดที่เขาเคยคิดว่าตัวเองทำได้มากๆแน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังที่เจอวันนี้ก็คือความสามารถที่ทะลุจุดของตัวเองในทุกๆคนนะครับมันเกือบจะท้ายสุดแต่ยังไม่สุดท้ายเนาะจะเรียกว่ามันเป็นเวทีของการรบก็ได้ค่ะถึงบอกน้องๆว่าทำให้เต็มที่เพราะว่าถ้าศึกมันยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารค่ะวันนี้แค่อยากเห็นว่าเขาทำเต็มที่มากแค่ไหนและอยากจะเอาอะไรมาโชว์ทุกคนตามหาตัวเองค่อนข้างที่จะเจอแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมาโชว์ให้เราเห็นวันนี้ให้เต็มที่ครับขอบคุณกรรมการครับและแน่นอนครับการแข่งขันวันนี้จะขาดผู้ชมคนพิเศษไปไม่ได้ต้อนรับศิลปินจาก GMM TV ครับเตตะวันจิมมี่จิตรพลซีทวินันท์ชิมอนวชิรวิทย์เพิร์ทธนพลและเฟยพัฒน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ตื่นเต้นไหมวันนี้ใกล้จะถึงรอบไฟนอลแล้วจิมมี่ซีครับมาเป็นแพ็คคู่เลยคราวนี้คือเราก็เอาใจช่วยแบบน้องหลายๆคนในนี้นะครับที่สำคัญที่เราดูไว้เนี่ยน้องหงแอบเชียร์อยู่เล็กๆรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาถ่ายโปรเจกต์ Alpha นี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวชื่นชอบน้องนิกกี้มากผมเคยดูเทปที่น้องเขาเต้น Stand by หล่อมันดูแบบไม่เป็นแพทเทิร์นแล้วก็ชอบมากๆครับตอนนั้นก็คือน้องได้ใจผมไปเต็มๆนี่โอเคคู่หน้าผ่านไปคู่หลังบ้างเพิร์ทชิมอนครับโอ้ต้องสบตากันก่อนด้วยไม่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากเคยได้ติดตามดูบ้างครับผมรู้สึกชื่นชอบน้องเลโก้มากเพอร์ฟอร์แมนซ์น้องดีมากไอตอนเพลงถามคำครับชอบมากตอนที่โยนไม้กายสิทธิ์แล้วก็โอ้โหใส่เต็มมากยอดเลยอันนั้นดีมากเลยเพิร์ทล่ะครับส่วนตัวแอบเชียร์น้องนัทอยู่ครับเพลงคลิปตัวไหนโอ้เท่มากครับโอ้แต่ละคนก็มีแบบว่าเชียร์แต่ละคนเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมอ่ะ2 คู่ผ่านไปมาถึงอีก1 คู่ครับอันนี้เราถือเป็นคู่ครับมาเป็นแพ็คคู่คือเขามาเป็นคู่อันนี้ผมถือว่าเป็นคู่พี่แบมอ้าวมัน3 คู่ไงโอเคอาจจะไม่รู้ตัวแต่คุณก็อาจจะต้องมาเป็นคู่กันแล้วล่ะนิดนึงนะคู่จิ้นเหรอโอเคเตว่าไงครับสบายดีตื่นเต้นมากๆครับที่ได้ใส่ไมค์ลอยวันนี้ดูเป็นฟิลเดอร์ลาเกาหลีไม่ตื่นเต้นที่ไม่เห็นน้องๆตัวเป็นๆเพิ่งบอกเฟยเลยว่าพอน้องอัลฟาขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์อ่ะ
มันเหมือนมีแบบราศี power มี power บางอย่างออกมาวิลเลียมผมเป็นเมนผมเป็นชอบการร้องของเขาได้ดูเขาที่ร้องเพลงอะไรที่มีฝนฟ้าคะนองอะ บนฟ้าขนองด้วยอันไหน ลืมไปแล้วว่าลืม ใช่ครับ ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง ชอบฝนฟ้าคะนองใช่แต่เขาแบบร้อง ส่วนเตนี่ลืมไปแล้วว่าชื่อเพลงอะไรนะฮะ เดี๋ยววันนี้มารอดูของจริงว่าจะขนาดไหนครับ เฟยล่ะเฟย ครับก็ในอาทิตย์นี้ถ้าบอกว่าจะเชียร์ใครเนี่ยผมขอเชียร์เป็นน้องตุ้ยแล้วกัน ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องไปท้าชิงเนี่ยผมเอาใจช่วยอยากให้ได้ครับ โอเคนะขอบคุณมาก ๆ นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นการแย่งชิงบัลลังก์จ่าฝูงครับ เราไปพบกับโชว์พิเศษจากผู้เข้าแข่งขัน 12 คนสุดท้ายของ Project Alpha นะฮะ กับโชว์ The Alphaสำหรับเพลง The Alpha นะครับรอบนี้ผมว่าสนุกและดูเดือดมากๆแน่นอนครับรอบนี้มันพิเศษค่อนข้างพิเศษเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ยืนในตำแหน่ง Alpha เหมือนตอนเราเป็นเบต้าครับในโชว์เราเป็นเหมือนผู้ตามตอนนี้เราต้องเป็นผู้นำเขาคิดไว้แล้วว่าบล็อกใน 12 คนเนี้ยมันจะพอดีตอนซ้อมเนี่ยมันเห็นชัดเลยว่าภาพมันสวยมากแล้วในครั้งนี้มันแบบเป็นครั้งที่ลงตัวที่สุดก็ผมว่ามันไม่น้อยหน้าไปกว่ารอบอื่นแน่นอนก็เพลงทีมครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าจะทำใส่ครั้งนี้ใส่แบบให้สุดๆไปเลยเหมือนซะว่าแบบเป็นเพลงทีมครั้งสุดท้าย You know the Alpha แล้วยังจะเอาป่ะฆ่าได้ก็ฆ่าพร้อมจะล่าไม่มีไว้นะ You know the Alpha แล้วยังจะเอาป่ะถ้าหากยังคิดผมชีวิตก็คิดดีๆทำอะไรคิดจะหนี Welcome to the stage ย้อนมองดูผมก็แค่เด็กที่ฝันไว้มันตั้งไกลจะเป็นไปได้ยังไง But look at me look at me look at me now I'm gonna be top of the town ในทุกลมหายใจที่ผ่านฉันก็ยังก้าวไปไม่ว่าอยากเย็นแค่ไหนจุดใดหรือวันไหนไม่เคยจะหยุดทำตามเสียงหัวใจและจุดที่ฉันยืนอยู่ตอนนี้ไม่ได้มาง่ายได้เจออะไรมาแค่ไหนถ้าคิดจะแย่งบอกมันคงจะยากถ้ามันคิดแน่บอกมันตายไปข้างจนฉันได้มาบอกว่าอยู่ไม่ได้แค่เราจะดังแรก We are getting one You know the Alpha แล้วยังจะเอาป่ะฆ่าได้ก็ฆ่าพร้อมจะล่าไม่มีไว้นะ You know the Alpha แล้วยังจะเอาป่ะถ้าหากยังคิดบนชีวิตก็คิดดีๆถ้าจะคิดจะหนี Alpha, follow my lead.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  จะคิดว่าจะอยู่ตลอดไปแต่ว่าวันนี้มันถึงแล้วเวลาของเด็กใหม่จะไม่รอกับเปลี่ยนแปลงที่มาจากมือของใครแล้วไว้ใหม่กำลังรอ Yeah it's the Alpha time Sitting on a throne ใช้ชนะร้องตะโกนมาชิวอย่า to the bone Now then ยิ่งสุดยิ่งหนาวแค่ก็บอกตัวว่าไม่แค่ก็ rock Yeah nothing gonna stop me ALPHA You know me ALPHA แล้วจะได้รู้ ALPHA You know me ALPHA รอดูได้เลยในทุกลมหายใจที่ผ่านฉันก็ยังก้าวไปไม่ว่าอยากยืนแค่ไหนจะได้รู้วันไหนไม่เคยจะหยุดทำตามเสียงหัวใจและจุดที่ฉันยืนอยู่ตอนนี้ไม่ได้มาง่ายได้เจออะไรมาแค่ที่ คิดจะแย่งบอกเลยคงจะยากพี่คิดมันแน่บอกเลยตายไปข้าง สุดฉันได้บอกอยู่ไม่ได้เพราะเราสัญญาณแบบ We are getting wild You know me แล้วยังจะเอาไว้ฆ่าได้ก็ฆ่าพร้อมจะล่าไม่มีไว้นะ You know the Alpha แล้วยังจะเอาป่ะถ้าหากยังคิดว่าชีวิตก็คิดดีๆถ้าเธอคิดจะหนี Alpha follow my lead Alpha follow my lead Alpha follow my lead Alpha
เพลงธีมรายการเราครับ The Alpha ปรบมือดีเลิศคือยังจำความรู้สึกตอนแรกวันแรกที่ได้ดูน้องๆทำเพลงนี้ได้โชว์เพลงนี้แบบเต็มที่เลยนะ แต่ดูทุกครั้งเรื่อยมาคือแบบดูหนักแน่นขึ้นสตรองขึ้นแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวมากเลยไม่รู้ตัวแทนคนดูวันนี้ได้มาอยู่ใน Alpha Arena แล้วรู้สึกไงบ้างครับเพิร์ทครับโอ้ยคำเดียวเลยครับ ว้าวมาก พี่เฟยเห็นดูมีแบบว่าโหส่งซิกกับพี่เต ใช่คือผมก็บอกพี่เต้ว่าดีจริงๆว่ะหมายถึงว่าอินเนอร์แต่ละคนพลังที่ส่งออกมาตอนเต้นแล้วท่าแต่ละคนคือแบบแข็งแรงมากเต้นแข็งแรงมากแล้วก็แบบทุกอย่างเป๊ะมากครับดีมากๆครับคนที่เพิ่งมาดูครั้งแรกอ่ะพอเห็นธีมซองที่มันแบบมีพลังขนาดนี้มันทำให้เราอินได้เร็วมากเลยอ่ะมันแบบอยากดูต่อเลยดีใจที่ชอบฟังฝั่งกรรมการกันบ้างพี่โตครับ12 คนนี้เป็นคนที่เราภูมิใจทุกคนพี่บอกเลยนี่แค่เริ่มต้นพี่บอกเลยขอบคุณที่ให้พี่ๆได้เป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นของการเดินทางที่มันจะไปไกลของน้องๆอีก12 คนครับเก่งมากถ้าสมมุติว่าผมเป็นพี่น้องๆผมก็เต็มใจที่จะแนะนำทุกๆคนว่าแบบนี่น้องเราผมอยากให้น้องๆได้ออกไปสู่สายตาของมหาชนแบบสดๆแล้วพี่นับถือทุกๆคนมากนะครับเก่งมากครับขอบคุณมากครับพี่แดนก็ภูมิใจเหมือนเดิมเลยแล้วก็จะบอกว่าพี่มีแอคหลุมไว้ดูพวกน้องเสมอแต่ทำไมต้องมีแอคหลุมด้วยแอบกันต้องแอบไงเพราะว่าอยากจะรู้ว่าในแต่ละวันน่ะเขาทำอะไรกันบ้างเขาซ้อมกันหนักแค่ไหนแล้วก็อยากจะบอกน้องๆว่านี่มันคือผลลัพธ์ที่พวกหนูพยายามกันที่พวกหนูตั้งใจกันทุกสเตจที่พวกหนูไปทุกเวทีคือประสบการณ์ที่หนูจะไปเก็บเกี่ยวมันให้ได้มากที่สุดแล้วพี่เชื่อว่าหนูทำได้แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือพี่รอทำป้ายไฟอยู่ค่ะขอบคุณค่ะใกล้ไฟนอลแล้วก็คือดุเดือดมากแบบดุเดือดมากๆครับตอนนี้นี่ที่ทุกคนพุ่งมากๆเต้นแล้วรู้สึกว่าอยู่ในฝูงหมาป่าแล้วผมภูมิใจกับ12 คนมากครับและอย่างที่เตบอกอยากดูการแข่งขันแล้วใช่ไหมฮะงั้นเริ่มกันเลยครับตอนนี้ถึงเวลาของการแข่งขันในรอบ Challenge Alpha ครับตุ้ยฟลุกเลโก้3 คนนี้ครับจะมีเพียง2 คนเท่านั้นที่จะได้ตำแหน่งอัลฟาส่วน1 คนที่เหลือจะต้องไปเป็นเบต้าพร้อมไหมครับพร้อมครับและผู้ที่ต้องลงมาแข่งขันเป็นคนแรกนั่นคืออัลฟาที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดในหมู่อัลฟาด้วยกันครับ A08 ฟลุกครับโชว์ของเขาจะเป็นอย่างไรครับติดตามกันได้ช่วงหน้ากับ Project Alpha ครับกลับเข้าสู่ Project Alpha ในรอบ Challenge Alpha ครับถึงเวลาของ Alpha ที่จะลงมาโชว์เป็นคนแรกเขาคนนี้ครับเคยลงมาท้าชิงตำแหน่งแล้วถึง2 ครั้งเขาก็ยังสามารถรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้เชิญกันเลยครับกับ Alpha A08 ฟลุกบน Arena ครับผมรู้สึกว่าแบบพี่ฟุกจุดเด่นจริงๆคนอาจจะมองว่าเป็นการร้องการเต้นแต่สำหรับผมมันคือการสื่อสารสำหรับผมพี่ฟุกเป็นผู้แข่งที่น่ากลัวมากๆเลยลุกวันนี้ก็มาอีก1 ลุกที่น่าสนใจเลยทีเดียวความรู้สึกเป็นไงฮะตอนนี้พร้อมที่จะโชว์แล้วครับพร้อมที่จะโชว์นะเต็ม100มั่นใจขนาดไหนครับ150เลยวันนี้จะโชว์เพลงอะไรครับลาก่อนครับลาก่อนพี่แตมพูดถึงเพลงนี้หน่อยครับผมชอบมากครับเป็นเพลงนี้เพราะมากนะครับไม่รู้ว่าน้องฟลุกจะตีความออกมายังไงนะครับตอนนี้เห็นคอสตูมน้องฟลุกแล้วก็ยังเดาไม่ออกแต่ว่าเป็นเพลงที่สวยงามมากน่าจะเหมาะกับน้องฟลุกในการร้องและการเต้นครับคาดหวังนะใช่ทำได้อยู่แล้วจัดไปเพราะว่าถูกท้าชิงไปแล้ว2 ครั้งด้วยกันนี่คือครั้งที่3ทำให้ทุกคนได้เห็นว่ายังไงฟลุกก็จะไม่ลุกถึงเวลาแล้วครับกับโชว์เพื่อรักษาตำแหน่งอัลฟาของ A08 ฟลุกกับเพลงลาก่อน
เพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างติดหูทุกคนอะแล้วท่อนเนื้อเพลงเนี้ยถ้าไปดูในท่อนเดิมเวิร์ด1เวิร์ด2เหมือนกันก็เลยลองแต่งเนื้อเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ปรึกษาคุณครูดีไซน์ออกมาโชว์นี้เป็นโชว์ที่ค่อนข้างจะเป็นฟุกในอีกคัลเลอร์หนึ่งมันจะเป็นความเศร้าที่แตกต่างออกไปแล้วก็ฝากทุกคนช่วยดูแล้วก็ช่วยฟังผมด้วยนะครับขอบคุณครับเธอช่างแสนวิเศษเธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยนดังวันแรกเจอใจที่เคยมีให้เธอเป็นอย่างนั้นเสมอเรื่อยไปแต่คงต้องลาเธอคนนี้ลาเธอได้สักทีลาก่อนให้เธอโชคดีฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอไม่ลืมในคงหวังดีโบกมือให้กันอีกทีลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดีแต่เธอยังแสนวิเศษเธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยนทุกครั้งที่เธอ my heart I always give my heart nothing's gonna change my love for you but it's time to say ลาเธอได้สักทีลาก่อนให้เธอโชคดีฉันยังไม่เคยลืมเลยเรื่องราวดีๆที่เคยผ่านมาและถึงแม้ลาว่าไม่ได้เจอไม่ลืมทุกความหวังดีโบกมือให้กันอีกทีขอบคุณในทุกๆอย่างให้เธอโชคดี Believe in who you are your true colors so beautiful ไม่ใช่ like diamond is you so let me tell you anytime you lose who you are I'm here for you love you ให้เธอโชคดีฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและถึงแม้ลาว่าไม่ได้เจอไม่ลืมทุกความหวังดีโบกมือให้กันอีกทีขอบคุณในทุกๆอย่างทุกความหวังดีที่มีให้กันไม่เคยลืมเลย ลาก่อนจากฟลุ๊กครับ ฟุกเล่นถึงมากมันเหมือนตุ๊กตาจริงๆอะทำชอบมาก ผมรู้สึกแบบอิ่มเอิบในใจอ่ะ มันเหมือนเวลาเราอ่านนิทานจบอ่ะ แล้วเราก็ปิดหนังสือแล้วแบบเราเสียใจที่มันจบ แต่แบบเราดีใจที่ได้อ่านอ่ะ มันเป็นโชว์ที่ผสมความสุขกับความเศร้า มันรู้สึกอิมแพกมาก มาตรฐานของฟลุ๊กก็ยังคงสูงอยู่มากๆ พี่เตว่าไง อย่างแรกเลยคือน้องร้องดีมากๆครับเหมือนทั้งโชว์ดูเป็นโชว์ที่ต้องใช้แบบอินเนอร์เยอะมากซึ่งน้องแบบทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็รู้สึกตั้งแต่แรกอะคือทำให้เราแบบเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วตอนจบก็ทำให้เราอย่างเงี้ยได้อะนึกออกไหมยังก่อนจบก็คือตบมือแล้วอะหันไปคุยกับพี่เฟยบ่อยมากว่าอินเนอร์น้องสายตาน้องเรามองกล้องใช่ดีมากๆ รู้สึกเหมือนตัวเองได้เข้าไปอยู่ในร้านขายของเก่าร้านหนึ่งอะครับตั้งแต่ดนตรีมันขึ้นเมโลดี้ขึ้นมา แล้วก็ตัวน้องที่เพอร์ฟอร์มอย่างหนึ่งที่ชื่นชมน้องมากเลยก็คือการร้องเพลงครับก็คือน้องสุดยอดมากจริงๆเสียงดีมากผมชอบตอนที่น้องเขาหลุดออกมาจากตุ๊กตาไคลานมันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้นแล้วทำให้เราแบบ
คล้อยตามไปเรื่อย ขอบคุณมากครับนี่ตัวแทนคนดูชื่นชอบมากๆฟังจากฝั่งกรรมการกันบ้างดีกว่านะฮะว่าจะชื่นชอบมากน้อยขนาดไหน ผมชอบมากเลยนะครับ ผมเห็นสีหน้าพี่อยู่เหมือนกัน ชอบไอเดียโชว์ด้วย รู้สึกว่าออกแบบมาได้เหมาะกับฟลุกมาก เวลาที่เราเล่าเรื่องความเศร้าอ่ะมันก็จะเป็นเศร้าไปเลยเล่าเรื่องความสุขมันก็จะสุขไปเลย แต่ผมรู้สึกว่าโชว์เนี้ยมันซ้อนเข้าไปอีกคือมันเป็นการลาจากที่มันมีความสุขนะแต่มันก็เสียใจนะที่ต้องลาจากกันโดยรวมเพอร์ฟอร์แมนซ์ของฟลุกก็ยังเป็นฟลุกอ่ะมันดีแล้วก็รู้สึกว่ามันได้เข้าไปอีกขั้นหนึ่งผมชอบมากๆคือช่วงที่เปลี่ยนคีย์โดยที่แบบดนตรีมันยังไม่มามันเปลี่ยนคีย์ด้วยเสียงน้องร้องของน้องเองอ่ะสกิลนี้มันต้องหูเทพพอสมควรเขาเก่งแล้วก็ละเมียดแล้วก็ทำให้เราเพลิดเพลินได้ก็ชอบครับ ขอบคุณครับ ผมรู้สึกว่าฟลุกเลือกอาวุธมาแข่งวันนี้ได้ตรงสายของฟลุกมากพี่ว่าฟลุกร้องเพลงนี้ได้ดีมากเลยนะมันเศร้าแต่มันปนความอุ่นๆตลอดเวลาเลยพี่ว่าโชว์นี้มันลึกลงมาอีกขั้นละเพราะว่ามันการจัดดินไดนามิกของฟลุกตั้งแต่ฮุกแรกเนี่ย3ฮุกเนี่ยมันกราฟของการร้องมันเป็นอย่างนี้หมดเลยการแอดลิบการอิมพรไวส์ต่างๆมันก็จะบิดไปเรื่อยๆบางทีเรารู้สึกว่าการพอมาฟาดฟันบนเวทีอัลฟาเฮ้ยมันต้องมีระเบิดมันต้องมีเต้นแข็งแรงมันต้องปะโบะแดนเซอร์เยอะหรือเปล่าจริงๆแล้วมันแค่นี้เองอะวันนี้ฟลุกเอาตรงนี้มาแข่งอย่างเดียวเลยกับสกิลการร้องเพลงของฟลุกครับเก่งมากครับขอบคุณครับพี่โตก็คือข้อดีอะค่ะก็คือเรื่องร้องแหละเนาะเรื่องร้องที่พี่จะชมว่าร้องดีมากเลยอันนี้ขอชื่นชมเลยค่ะแล้วก็โชว์เนี้ยพี่ชอบตรงที่ว่าพอยิ่งเขาไม่เศร้าอะเรายิ่งเศร้าแทนคือความรู้สึกของเพลงเนี่ยมันคือการบอกลานี่แหละแต่มันบอกลาแบบทั้งที่ยังรักบอกลาทั้งที่ยังรู้สึกดีด้วยดวงตาที่ไม่เศร้าแต่จริงๆแล้วข้างในก็คงรู้สึกอะแต่พอมันร้องออกมาปุ๊บอ้าวเราเศร้าเฉยเลยแต่สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมด้วยโชว์มันเป็นแบบตุ๊กตาเนาะเมื่อไหร่ที่เราหลุดออกมาเป็นมนุษย์อะถ้าฟุกแบบใส่ได้เต็มกว่านี้อีกอะจังหวะมือเห็นว่าขาขยับได้ทุกอย่างขยับได้แล้วนี่คือคำพูดที่เราจะสื่อสารแล้วถ้าเกิดใส่เพิ่มได้อีกเนี่ยจะดีมากมันคือเรื่องอารมณ์เท่านั้นแหละมันอยู่ที่การตีโจทย์ของเราด้วยค่ะว่าเราจะตีโจทย์แบบไหนแต่ว่าถ้าภาพรวมเนี่ยที่พี่เห็นคือถึงหนูไม่เศร้าพี่ก็เศร้าแทนเพราะดวงตารอยยิ้มมันไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่มีความสุขแบบเต็ม 100% แต่มันเป็นสุขปนทุกข์ค่ะขอบคุณครับพี่สานีครับพี่แกงส้มครับชมเรื่องการเต้นก่อนละกันพี่รู้สึกว่าคือปกติเราจะได้เห็นโชว์ฟลุกที่แบบมันก็จะเต้นหลายๆไปเรื่อยแต่วันนี้มันค่อนข้างจะพิเศษหนึ่งก็คือมันต้องใช้การเต้นที่เป็นแบบว่าเป็นหุ่นยนต์เนาะแล้วก็รวมไปถึงการล็อกที่มันแบบคมแล้วฟลุกทำได้คมจริงๆรวมไปถึงการสื่อสารผ่านการเต้นฟุกก็พิสูจน์ในโชว์นี้แล้วว่าเฮ้ยฟุกทำได้ว่ะมันไม่ใช่แค่แบบฟุกแค่เต้นดีอย่างเดียวแต่ฟุกสื่อสารผ่านการเต้นได้ด้วยอันนี้พี่ขอชมสิ่งที่พี่รู้สึกว่าฟลุกสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีกสำหรับการทำโชว์นี้ฟุกอาจจะต้องตีความในรายละเอียดต่างๆมากขึ้นมันอาจจะต้องผสมเรื่องของ acting เข้ามามากขึ้นแล้วรายละเอียดที่ฟลุกมองเห็นน่ะไม่ใช่แค่โคโรกราฟอย่างเดียวละถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาจริงๆเนี่ยพี่ว่าโชว์นี้มันจะดูดเราไปได้อีกหนึ่งขั้นเลยอะแต่ก็ยังทำได้มาตรฐานที่ดีมากๆอีก2คนที่เหลือเนี่ยบอกเลยนะว่าลำบากละถ้าเจอขนาดนี้วันนี้ฟุกเก่งมากครับฟุกร้องดีมากอยู่แล้วแล้วก็โชว์ให้พวกพี่ได้เห็นมากขึ้นในทุกๆวีคกันนะครับว่าเราเป็นคนร้องเพลงดีจริงๆแล้วก็ในเรื่องของเต้นวันนี้ฟุกก็แสดงให้เราเห็นในความสามารถของฟุกพี่อาจจะพูดแค่เรื่องว่าในมุมของพี่แดนนะถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเนี่ยฟุกสามารถแบบว่าฝึกการใช้สายตาให้มันมีคำพูดได้มากกว่านี้นอกจากเป็นแค่ความรู้สึกเดียวเช่นฉันเศร้าอะครับถ้าทำได้นะการร้องของฟุกที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันดีมากแล้วอะต่อไปฟุกแทบไม่ต้องใช้มือในการเล่าเรื่องเลยถ้าเกิดฟุกสามารถเล่าเรื่องผ่านสายตาได้ครับแต่เมื่อกี้พี่แค่เห็นความรู้สึกเดียวตอนเต้นอยู่แล้วก็ฉันเศร้าจะจากลาถ้ามันมากกว่านั้นตอนยกมือขึ้นมาตอนมองให้มันมีความรู้สึกมากกว่านั้นอึดอัดมากๆอยากจะพูดเพราะมันพูดไม่ได้นี่มันเป็นหุ่นนะถูกป่ะครับมันพี่อยากได้รับรู้ความรู้สึกอึดอัดมากกว่านั้นเพื่อให้เวลามันหลุดมาเป็นคนนะปั้งแล้วมายืนปึ้งแล้วมันช็อกแล้วก็มายืนเฮ้ยฉันมีโอกาสได้พูดแล้วเว้ยลองดูนะค่อยๆตีความอันนี้มันละเอียดอ่อนมากๆเราสามารถเก็บไปใช้เพื่อให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่นได้นะครับมันเป็นรายละเอียดเล็กๆขอบคุณกรรมการครับสบายใจฮะ รู้สึกโล่งดีแล้วก็ได้ทำที่ตั้งใจซ้อมมาอย่างเต็มที่ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้ติดค้างอะไรรอดูโชว์ของเพื่อนอีก2คนมันจะต้องปังอลังมากตอนดูโชว์พี่ฟุกจบผมแบบน้ำตาคลอเลยนะผมรู้สึกว่าแบบ
คือเพลงมันเป็นเพลงเศร้าแหละแต่แบบมันดูมีความสุขนะมันดูแบบมันรู้สึกดีอะแต่มันกลายเป็นเรามากกว่าที่เรารู้สึกเศร้ามันคือผลงานศิลปะมากๆพี่ฟุกสื่อสารการเป็นแบบตุ๊กตาไขลานนี่แบบดีมากพี่เขาไม่เคยพร่องอ่ะและยิ่งการร้องของพี่เขาก็ไม่เคยพร่องเลยด้วยค่อนข้างที่จะแอบกลัวกับโชว์ของพี่ฟุกเหมือนกันครับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาในรอบ Challenge Alpha ครับและตอนนี้ถึงเวลาของการท้าชิงบัลลังก์ครั้งสำคัญเขาคนนี้จะมาเป็นม้ามืดที่ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วแย่งชิงตำแหน่งอัลฟาได้สำเร็จหรือไม่ครับไปพบกันเลยครับกับ Best Beta A26 ตุ้ยครับตุ้ยเป็นเบสเบต้าคนแรกที่ไม่เครียดเลยผมรู้สึกว่าพี่ตุ้ยเป็นคนที่มีทุกอย่างครบในคนเดียวตุ้ยรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้มั่นใจขนาดไหนมั่นใจครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยแบบอยากให้โชว์ผมมันออกมาสนุกอยากให้แบบทุกคนสนุกเลยมากับโชว์อะไรครับวันนี้มากับโชว์เพลง very very small ครับผม very very small ยังโอมใช่ไหมฮะพี่แกงส้มเขาเป็นหนึ่งในตำนานแล้วนะคนนี้ยังโอมอ่ะเพราะฉะนั้นการหยิบเพลงเขามาร้องเนี่ยแล้วโดยเฉพาะเป็นแรปเปอร์ด้วยถ้าคุณจะสื่อสารเพลงของเขาผมอยากเห็นเหมือนกันว่าพอคุณต้องสมมุติว่าคุณต้องเล่าเรื่องที่เป็นเรื่องของเขาคุณจะมาเป็นเรื่องของคุณเองได้หรือเปล่าในวันนี้นี่รอดูเลยครับโชว์นี้จะทำให้บัลลังก์อัลฟาเปลี่ยนแปลงไปได้หรือไม่ครับห้ามกระพริบตาเด็ดขาดกับ Best Beta A26 ตุ้ยกับเพลง very very small เป้าหมายอย่างแรกก็คือแน่นอนแหละเราอยากเป็นอัลฟาแหละแต่ว่าจริงๆแล้วที่ผมโฟกัสมากๆก็คือผมแบบอยากทำโชว์สนุกออกมาที่ผมเลือกเพลง very very small มาเพราะว่าเพลงนี้มันค่อนข้างใหม่มากแล้วก็ผมยังไม่เคยร้องเพลงที่เป็นแบบฮิปฮอปขนาดนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยเหมือนท่าเต้นมันถูกออกแบบมาโดยอิงจากตัวผมประมาณนึงเลยอะไรเงี้ยท่าเต้นมันเลยจะเป็นผมค่อนข้างมากมันจะมีสกิลบางอย่างที่ผมยังไม่เคยออกมาทำจริงๆจังๆใส่โชว์มาก่อนผมอยากให้แบบโชว์นี้มันมีความเป็นผมมากที่สุดแล้วก็อยากให้คนดูสนุกเคยยืนรอเธอบนบีทีฉันรักเธอสุด Yes แค่เดินขึ้นเรียนด้วยกันและถ้าให้เปรียบเธอเป็นดังเพลงเธอคงเป็นบีบีthe need to very very small very very small Your skin shine bright like a white gold เธอเดินเหมือนดาราไอ้เดินได้โชว์แต่คนเดินเหมือนกับอาจจะพาเธออยู่ใน high low Hello girl ถึงแม้จะเป็นอย่างงั้นฉันก็ช่วยเธอเดพอประธานนักเรียนผมมีแค่ในเดจะมาละครเรื่องนี้ผมไม่ใช่พระเอกแต่ความรักครั้งนี้ที่ก็ไม่ปฏิเสธตาทองร้องจากการที่ตาทอง oh yeah ตาทองใจเราทุกคนมันกล้าลองตาทองร้องจากการที่ตาทองไม่รู้ใจทำไมกล้าลองเคยยืนรอเธอบนเวทีฉันรอให้เธอสัก yes แค่เดินขึ้นเรียนด้วยกันและถ้าให้เปรียบเธอเป็นดังเพลงเธอคงเป็นบีบีthe need to very very small very very small ถ้าเฟซบอกคุณสวัสดีก็เห็นคุณออนไลน์ขนาดนี้ What's up my good listener I've been missing you all day lately อยากให้รู้ว่าฉันเธอถึงกับร้องเธอยาวและที่เธอทำทุกอย่างไปหาพ่อแม่เธอ proud That's crazy ทำไมช่วงสั้นๆเราไม่ได้คบกันยาวแต่เธอเป็นแม่คนนั้นที่ยืนในไม้เรื่องราวมัน strange นะมันเป็นเรื่องราวตั้งแต่เมื่อนั้นยังจำมันได้ดีจบเคยยืนรอเธอบนบีทีฉันรอเธอ
โชว์นี้เป็นโชว์ที่รวมความเป็นตุ้ยอะคือโคตรตุ้ยอะ พี่ตุ้ยหล่อมาก พี่แกลายเลยนะลายมากยิ่งซีนที่แบบว่าต้องประกบแดนเซอร์หญิงอ่ะโอ้โหเราเขินมาก ครั้งนี้แบบตุ้ยมีสิทธิ์สูงมากแบบเพราะว่าน้องทำดีจริงๆครั้งนี้ โอ้มีขึ้นไปบนบัลลังก์อัลฟาด้วย คุณจะหมายความอะไรหรือเปล่าฮะ ก็เหมือนเราเป็นเบสเวต้าก็เหมือนแบบเราไปเคาะตรงที่นั่งตรงนั้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยว่าเรามาแล้วครับ เพิร์ดล่ะ ดูแล้วเป็นไงบ้าง โชว์นี้ดีมากครับ ตุ้ยดูชายมากแล้วก็ดูเป็นแบบเพย์บอยจริงๆอะฮะดูแบบเชื่อจริงๆแล้วตอนขึ้นไปผมชอบสุดเลย ตอนค่อยๆเดินขึ้นไปครับผมแบบวันนี้กูมายึดแล้ว เฟยว่าไงเฟย เต้นสนุกมากพลังเยอะมากแข็งแรงมาก อย่างที่ผมบอกผมเชียร์น้องอยู่แล้ว แล้วก็พอได้เห็นพอตอนแรกเห็นคลิปบิทบ็อกซ์ใช่ไหมแต่วันนี้พอมาเห็นบิทบ็อกซ์จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเจ๋งแล้วก็ทำให้เท่ขึ้นอีกโหเยอะมากครับสุดยอดครับ เยี่ยมมาก มาฝั่งกรรมการกันบ้างครับพี่สแตม ผมชอบเลยอะผมชอบมากๆเลยครับชอบมากๆไม่ดีมันเหมือนคนที่ดูคนที่ชำนาญอะไรสักอย่างแล้วก็มั่นใจเรารู้สึกว่าวันนี้ตุ้ยแสดงสิ่งนั้นออกมาหยดสุดท้ายเหมือนทุกอย่างที่ตุ้ยมีตุ้ยใส่เข้ามาหมด แต่ไม่ได้ใส่ด้วยความแค้นไม่ได้ใส่ด้วยความโกรธไม่ได้ใส่ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ใส่ด้วยความสุขอะแล้วมันแบบเติมเต็มพี่มากเลยตอนนี้ตุ้ยเป็นความสัญลักษณ์ของความหวังของมนุษยชาติเลยนะจริงคือแบบว่าคนเรามันสามารถที่จะพลิกจากวันที่เราแบบจะคอมเมนต์ตุ้ยแรงหน่อยมาถึงวันนี้ที่แบบทุกคนแบบเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยแบบมันทำให้เราแบบไม่ว่าเราแพ้เรื่องอะไรเรามีวันที่ดาวมีวันที่เศร้าอะไรอ่ะอาจจะนึกถึงเรื่องตุ้ยแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนเราถ้าสู้อ่ะมันทำได้หมดเลยอ่ะโชว์นี้ถ้ารวมกับทั้งรายการที่เราเห็นมาสตอรี่มันยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะก็ผมชอบนะครับชอบมากๆเลยครับ ตอนแรกก็ตกใจว่าแบบโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่แตมมากขอบคุณทุกคนเลยที่แบบชมเข้ามาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบคือเราตั้งใจกับมันมากจริงๆพี่ซานิครับ วันนี้บนเวทีอ่ะตุ้ยใส่ไปไม่รู้กี่อย่างอ่ะทุกอย่างเลยอาวุธที่มีแบบดึงดาบมันดึงปืนมามันเอาระเบิดมาทุ่มทุกอย่างตายกันหมดแล้วค่ะตุ้ยคือลูกชายอ่ะเพราะเรามองเขามาตลอดว่าวันไหนวะที่จะเป็นวันของลูกเราอ่ะแล้ววันนี้ตุ้ยทำให้พี่เห็นว่าตุ้ยเข้าใจคำว่าโอกาสของชีวิตแม่งมีครั้งเดียวเขาจะได้เป็นอัลฟาไหมเขาจะกลับไปอยู่ที่เดิมไหมแต่วันนี้เวทีนี้ต้องเป็นของเขาอะแล้วเขาทำได้อะตุ้ยหล่อที่สุด ถ้าเทียบกับแดน BTV โอ้พี่หล่อดิก็ต่อไปก่อนต้องพี่เราก็ต่อไปก่อนพี่แดนอยากจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งที่ตุ้ยทำให้พี่รู้สึกว่าตุ้ยเป็นศิลปินได้แล้วเวลาพี่จะพูดคำนี้เนี่ยเพราะว่าข้อแรกคือพี่ปล่อยจอยได้ในการดูแล้วการที่พี่เป็นกรรมการเนี่ยพี่ก็มีหน้าที่ที่จะไปตามหาคนที่มีความเป็นศิลปินซึ่งจริงๆความเป็นศิลปินเนี่ยมันบอกยากมากนะมันไม่สามารถลงดีเทลได้ว่าแบบต้องมีข้อนี้แต่มันเป็นความรู้สึกล้วนๆเลยที่เราจะมอบคำนี้ให้กับเขาซึ่งวันนี้พี่รู้สึกว่าตุ้ยทำให้พี่ยื่นคำนี้ให้กับตุ้ยได้กับอีกข้อหนึ่งก็คือตุ้ยเป็นคนที่เหมือนเป็นหัวใจของทีมหรือของเพื่อนๆได้อันนี้แหละคือศิลปินสำหรับพี่คือมันต้องมีพลังดึงดูดอย่างแดนเซอร์ขึ้นมาเนี่ยเหมือนเขาแบบถูกดูดเข้ามาหาเราปล่อยหรือตอนเราเดินเข้าไปหาใครเนี่ยมันเหมือนเราดูดคนเข้าไปอยู่กับเราได้หมดเลยอะตุ้ยวันนี้มีแต่คำชมตุ้ยขอบคุณสำหรับโชว์ดีครับก็สำหรับจุดที่เหมือนผมเป็นหัวใจของการทำโชว์อะไรเงี้ยผมก็คงจะตอบว่าเป็นจุดนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าให้ความสำคัญกับมันมากที่สุดเลยพี่โตครับผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในโซโล่โชว์ที่ดีที่สุดของโปรเจกต์อัลฟาครับตอนตุ้ยบีทบ็อกซ์อะสิ่งที่พี่ชอบที่สุดเลยนะคือความฟรีสไตล์ของตุ้ยนี่มันคือเสน่ห์มากพี่ชอบคัลเลอร์ของตุ้ยวันนี้ด้วยเราไม่เคยเห็นคัลเลอร์แบบนี้บนเวทีอัลฟาเลยจังหวะหันจังหวะอะไรมันดีมันคมไปหมดเลยถ้าพี่เลือกศิลปินคนเดียวได้มาทำเป็นโซโล่อาร์ติสต์นะถ้าพี่เป็นโปรดิวเซอร์นะพี่คิดว่าพี่ก็จะเลือกตุ้ยว้าว
เก่งมากเก่งมาก พี่แกงส้มครับ คือตุ้ยทำให้พี่ประหลาดใจแบบสุดๆเลยเพราะว่าสิ่งที่ตุ้ยทำบนเวทีวันเนี้ยมันคือเหมือนคนแบบ คุณได้เพอร์ฟอร์มเวทีมานับไม่ถ้วนอ่ะมันคือการสื่อสารแบบทุกทางเลยอ่ะมีใครอยู่บ้างกับเราแดนเซอร์คุณไม่ทิ้งเขาเลยอ่ะตุ้ยรู้ไหมว่าไอ้การที่คุณจะต้องลงไปเฟลิร์ตเขาอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ๆก็จะทำได้แล้วมันดูโปรเฟชชั่นอลขนาดเนี้ยหรือแม้แต่จังหวะที่แบบจากผู้หญิงคนนี้ผลักเขาออกไปแล้วไปจับผู้หญิงคนหนึ่งคือจังหวะพวกนี้มันคือประสบการณ์อ่ะมันถึงเวลาของตุ้ยอ่ะไม่รู้ว่าสุดยอดอ่ะแค่นี้แหละขอบคุณครับ ผมก็แบบอยากขอบคุณที่แบบที่เขาเห็นถึงความพยายามของเราอะไรเงี้ยที่สำคัญมากๆก็คือแบบเพื่อนๆที่ตกรอบไปแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบถ้าเราไม่เต็มที่จริงๆอ่ะเพื่อนๆเขาคงจะรู้สึกเสียดายแทนเราว่าแบบทำไมเขาถึงไม่ได้มาทำแบบนี้บ้างผมก็เลยแบบเต็มที่ทุกเมนูกลับเข้าสู่ Project Alpha ในรอบ Challenge Alpha ครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 2 โชว์ด้วยกันจาก Best Beta ตุ้ยและ Alpha Fluke ครับ และตอนนี้ถึงเวลาของ Alpha ที่ถูกท้าชิงตำแหน่งโดยตรง เขาคนนี้เนี่ยเคยถูกท้าชิงมาแล้ว1 ครั้งครับ แต่เขาก็สามารถเอาชนะและกลับมาทวงบัลลังก์ได้สำเร็จ ซึ่งผลงานโชว์เดี่ยวครั้งล่าสุดของเขากับเพลงถามคำเนี่ยได้รับเสียงชื่นชม และเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางถึงความยอดเยี่ยมในโชว์นั้นครับวันนี้เขาได้สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนแบบนั้นได้อีกหรือไม่ครับไปพบกับเขากันเลยกับ Alpha A16 Lego เรื่องเต้นเขาว่าเบอร์ 1อยู่แล้วคนนี้เด็กคนนี้มันเก่งมากเลยแล้วผมก็ชื่นชมน้องมาตั้งแต่แรกๆแล้วเลโก้ครับคราวที่แล้วแบบสร้างแรงสั่นสะเทือนโอ้โหคนชมกันเยอะมากๆวันนี้เตรียมโชว์อะไรมาให้กับทุกคนครับวันนี้ผมก็มาเวน่ารักครับกับเพลง 17 นาทีครับ17 นาทีเป็นไงพี่ซานี่กับเพลงนี้เวน่ารักบ้างคือเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงของมิลลิเนาะซึ่งดังอยู่แล้วแหละเพลงพี่เชื่อว่าทุกคนร้องได้ค่ะ17 นาทีการสื่อสารของเพลงนี้สำคัญแล้วเชื่อว่ามันเป็นโมเมนต์ของการรอคอยถูกไหมและพี่ก็อยากเห็นเมจิกโมเมนต์เกิดขึ้นกับเลโก้ค่ะไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่เลยนะ ฟังจากพี่ซานี่ก็ไปแล้วเลโก้พร้อมนะครับพร้อมครับถึงเวลาแล้วครับที่ทุกคนจะได้เห็นโชว์เพื่อรักษาตำแหน่งอัลฟาของ Alpha A16 Lego กับเพลง17 นาทีเพลงมันจะมีความเล่าเรื่องมีสิ่งที่ผมเตรียมมาวันนี้เลยแบบว่ามันจะมีความเป็นแบบมิวสิควลนิดนึงมีเหตุการณ์แบบมีสถานการณ์ให้เห็นกันอะไรครับผมยังไม่เคยน่ารักมาก่อนเลยนะครับตั้งแต่อยู่ในรายการนี้มาจะได้เห็นผมในมุมแบบเต็มโชว์เต็มรูปแบบเป็นโชว์ที่ใช้เวลาในการทำความเข้าใจนานมากแล้วผมก็อยากทำออกมาให้มันดีที่สุดต้อนรับอายุ 17 กับเพลง 17 นาทีเห็นเธอบนกองแชทส่ง notification แป๊บหนึ่งบอกตัวเองว่าอย่าไปโฟกัส4 นาทีทำไมมันนานจัง5 นาทีลุกขึ้นไปกินน้ำวิ่งรอบ้านก็ยังนึกถึงเธอ7 นาทีมองนาฬิกาเพราะถึงเธอทำไมน่ารักจังมันยังไม่ถึงเวลาตอบ10 นาทีร้องไปจนหอบ11 นาทีอยากพูดเลยโว้ย13 นาทีโอเค4 นาทีโอเค45 16 17แล้วฉันจะตอบอีกใน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 17 นาทีที่ฉันรอเธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ
พูดแต่ได้เชิงจุ๊บจีแล้วเมื่อไรจะได้คุยจะยังต้องชาแบบนี้เป็นหายไปนานจุ๊บจีชาตินี้ก็คงจะไม่มีหวังแล้วละมั้งแต่แบบ17 นาทีที่ฉันรอเธอเธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน17 นาทีทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจต้องเก็บไว้ตามเวลารอตามเธอเอาเป็นฉันที่ไม่ยอมให้มันชัดเจนแต่สุดท้ายฉันก็จะรอ 17 นาทีที่ฉันรอรู้ไหมมันต้องอดทนมาแค่ไหน17 นาทีที่ทรมานอยู่ในใจ17 นาที17 นาทีที่ฉันรอ17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจเก็บไว้ตามเวลารอต่อเธอ น่ารักตอนนี้น่ารัก ปรบมือให้เลโก้ มันเป็นท่าเต้นที่ยากมากๆ คือแบบมันยากบียอนไปแล้วอะพี่ เป็นตัวเลโก้อะแล้วเขาก็สามารถเอาตัวเขาแล้วทุกอย่างไปใส่ในนั้นได้ดีเลย โอ้โหเนี่ยแหละที่เราเลือกเลโก้ลงมาเพราะว่าเลโก้มันมีสกิลขนาดนี้แหละที่จะทำให้รอบไฟนอลมันดีได้ขนาดเนี้ยมันเพอร์เฟกต์จริงๆมันไม่รู้จะพูดอะไรเลย คือเพลงอ่ะ17 นาทีนะแต่นาทีนี้ต้องให้เลโก้จริงๆฮะแหมถามฝั่งนี้ตัวแทนคนดูครับจิมมี่ซีดูแล้วเป็นไงบ้าง คือน้องเขาโคตรเอาเลยดีกว่าอันนี้ผมจะโคตรเอาเลย โคตรเอาอ่ะ พี่รู้สึกว่าน้องเลโก้น่ารักมากเลยครับ ตอนเต้น อันนี้พูดจริงๆครับ น่ารักจริงๆ ขอบคุณมากครับจิมมี่ซีเฮ้ยดูแล้วเป็นไงบ้าง คือผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมก็แบบอินไปกับตัวเนื้อเรื่องที่มันดำเนินไปด้วยแบบมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบอินเนอร์น้องเขามากๆเวลาแบบเล่นหน้าเล่นตาแบบมันเหมือนดูละครเวทีเรื่องหนึ่งแล้วก็แบบโชว์นี้ในมุมผมนะผมรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ระดับประเทศแล้วว่ามันคือระดับโลกแล้วอะ โอ้โห คือแม่งดีมากเลย ขอบคุณตัวแทนคนดูครับฝั่งนี้กันบ้างพี่แดนผมเห็นพี่แบบดูเอนจอยมากๆกับโชว์นี้ ครั้งก่อนพี่เคยคอมเมนต์ไปว่าโชว์ครั้งนั้นของเลโก้อะพี่รู้สึกว่าเพื่อนๆหลายคนในทีมน่าจะยังสามารถทำแบบที่เลโก้ทำได้อยู่ แต่ว่าโชว์ครั้งเนี้ยเลโก้ทำให้พี่รู้สึกว่ามันต้องเป็นเลโก้คนเดียวเท่านั้นที่ทำได้หน้าที่แห่งนี้ ว้าว อย่างที่เคยบอกอะคือเลโก้เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราเลโก้น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไประดับโลกได้นะครับที่เป็นกำลังใจให้มันหายากมากเลยอะที่คนที่เต้นท่าที่มันยากแบบนี้แล้วก็เต้นแทบจะทุกคำอะในจังหวะที่เราไม่เต้น เราก็ยังแบบเล่าเรื่องได้ตลอดเลยอะเก่งว่ะเก่ง ขอบคุณมากตัวผมมันแบบมันยิ่งใหญ่มากครับคำเนี้ยเป็นเกียรติมากแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับ อีกซานี้ คือเลโก้เป็นคนที่แบบน่ากลัวมากเลยอ่ะมันทำเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่ายแบบง่ายจนพี่แบบเฮ้อคือเหรอเงี้ย หลายๆช็อตยากมากนะ มากแบบโอ้แต่เลโก้รู้ป่ะหน้าเลโก้อ่ะมันขยับตลอดเวลาแบบอย่างเงี้ยซึ่งพี่ทำไม่ได้นะมันล็อกหน้าล็อก อันนี้ดี
มันไปได้อะมันไปได้อะการเล่าเรื่องเขาสุดจริงเรามองแล้วเราเห็นภาพ แล้วจนจบอะถ้าพี่บอกว่าพี่ยังอยากดูโชว์นี้ต่อแปลว่าโชว์นี้ประสบความสำเร็จค่ะ เยี่ยมมาก ขอบคุณครับพี่ซานีพี่แกงส้มครับ ทุกคนอาจจะมองว่าอันนี้มันคือเหมือนเราดูมิวสิควลเรื่องหนึ่งเนาะมันดูเล่าเรื่องสื่อสารแต่มันก็ยังดูเป็นศิลปินไอดอลที่แบบไอ้ตรงความน่ารักไอ้ตรงความแบบเล่นอารมณ์สับไปสับมามันไม่ได้ดูเป็นนักแสดงจนเกินไปมันยังดูมีความเป็นไอดอลที่แบบเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะดูแล้วมันยังมีความอยากกรี๊ดอ่ะซึ่งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเลโก้มากๆเลยซึ่งมันดีมากเลโก้โตขึ้นจริงๆอ่ะในช่วงเวลาแป๊บเดียวเองอ่ะแล้วเลโก้จะไปได้ไกลมากกว่านี้อีกวันนี้เก่งมากครับขอบคุณครับพี่โตครับ เราเห็นเลโก้มาทุกลุกแล้วชอบทุกลุกถ้าเราทำวงควรต้องมีเลโก้เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าเลโก้จะเป็นพริกที่แซ่บมากอยู่บนเวทีเติมสีสันให้ทุกวงแน่นอนครับเอาจริงวันนี้เป็นกรรมการน่ะหนักใจนะ3คนเนี้ยมันคนละคัลเลอร์หมดเลยนะไม่มีใครทำแทนกันด้วยเพิ่มเก้าอี้เถอะผมพูดทุกอาทิตย์เลยเนี่ยเก่งมากทั้ง3คนครับปรบมือทั้ง3คนสุดยอดพี่ตามครับเป็นโชว์ที่ฉลาดมากนะครับคือผมรู้สึกว่ามันฉลาดมากเลยมันแบบที่ผ่านมาเราเห็นเลโก้มาตลอดวันนี้ผมนั่งดูเลโก้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพวกเราถูกเลโก้ใช้เป็นเครื่องมือว่ะคือเลโก้ใช้รายการเนี้ยเป็นโชว์เคสความสามารถของเขาอะโชว์แรกเขามาเขาบอกเราว่าเขาเต้นเก่งขนาดนี้เลยนะโชว์ต่อมาโชว์ให้เห็นเขาทำอย่างนี้ก็ได้นะโชว์ต่อมาอิโมชันแนลก็ได้เว้ยพอโชว์นี้แหละทุกอย่างที่ผมทำมาให้ทั้งดูทั้งหมดอะมันนำมาใช้แบบนี้ไงมันเอนเตอร์เทนคนได้แบบนี้ไงมันทำให้คนว้าวได้ในโชว์เดียวแบบนี้ไงผมรู้สึกว่าโหนี่มันคือบทสรุปของโชว์เคสของเลโก้ในรายการนี้ที่มันแบบฉลาดและมันจบอย่างดีมากๆเลยนะครับถ้าเด็กคนนี้ไม่ดังนะคุณมีปัญหาแล้วนะ ขอบคุณกรรมการครับ คือผมอยากให้แบบว่ามันเป็นแบบเป็นรายการที่แสดงความการพัฒนาของผมเหมือนกันฮะตื้นตันมากๆเลยครับ กลับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาในรอบ Challenge Alpha ครับ ก่อนที่จะทราบผลการแข่งขัน เรามาชม Special Show จาก 5 ผู้เข้าแข่งขันวิลเลียม นิกกี้ แชมป์ นัท และหง กับเพลงชอบอยู่คนเดียวนี่ถามพี่โตหน่อยครับเพลงนี้เป็นไงบ้างยากง่ายไงบ้างครับ โอ้เพลงนี้เป็นเพลงที่ดังมากด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือเพลงนี้มันเป็นเพลงน่ารักมากครับก็เลยจะดูว่าความน่ารักของหนุ่มๆ5 คนจะเป็นยังไงบ้างรอดูครับเชื่อว่าสนุกไม่แพ้กันกับ Special Show นี้จาก 5 ผู้เข้าแข่งขันวิลเลียม นิกกี้ แชมป์ นัท และหงนะฮะไปพบกับพวกเขากับเพลงชอบอยู่คนเดียว โชว์นี้ก็คอนเซปต์ของเราก็จะเป็นฟิลเกี่ยวกับพวกมิวสิควลก็จะได้เห็นแบบคาแรคเตอร์ใหม่ๆของแต่ละคนได้เห็นความแบบหล่อความเท่ของแต่ละคนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนแบบตั้งใจดูเพราะว่าเชื่อว่างวดนี้ทุกๆคนแบบว่าพัฒนาขึ้นแล้วก็แบบมีคาแรคเตอร์ใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนผมว่าสิ่งนี้คือเสน่ห์ของโชว์นี้คือแต่ละคนมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนและไม่เหมือนกันเลยแต่อยู่สถานที่เดียวกันในเนื้อเรื่องเดียวกันแล้วก็นำเสนอสิ่งเดียวกันอยู่ครั้งนี้แบบว่าโชว์ค่อนข้างจะแบบเต้นเยอะแบบเพราะว่าเพลงมันค่อนข้างเป็นป๊อปที่อัพบีทอีกมันเลยแบบว่าค่อนข้างต้องสนุกแล้วก็เต้นค่อนข้างเยอะครับก็เลยเหมือนชาเลนจ์ตัวเองตรงนี้อีกรอบหนึ่งกับทีมนี้ผมก็รู้สึกโอเคมากเลยครับผมเคยร่วมงานกับพี่นิกแล้วก็วิลเลียมมาแล้วส่วนฮงกับแชมป์ก็เพิ่งเคยทำโชว์ด้วยกันแต่ว่าก็ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยทุกคนก็เก่งมากแล้วก็ทำโชว์นี้ออกมาได้ดีมากจากประสบการณ์ที่ผมได้เรียนเต้นมาแล้วก็ซ้อมเต้นในทุกๆครั้งเนี่ยมันก็ทำให้ผม improve skill ตัวเองมากขึ้นแล้วก็ครั้งเนี้ยผมนำทุกอย่างเพราะมันใกล้จะไฟนอลเนาะผมก็เลยเริ่มงัดมาเรื่อยๆของดีที่ผมอยากจะเก็บไว้เนี่ยก็เลยจะปล่อยออกมาซึ่งครั้งเนี้ยมีท่าเต้นเยอะๆแนวใหม่ๆเยอะๆมากๆกับเพลงชอบอยู่คนเดียวครับผมถามทำไม
ไม่จะเอาแต่ทานแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆว่ามีคนคุยป่าอ้าวก็ตอบเธอไปแล้วว่าชอบอยู่คนเดียวไม่รู้แปลกตรงไหนไม่แค่อะไรไม่เที่ยงกับใครให้มันแต่ปวดหัวปะไม่รู้เมื่อไรเธอจะหายสงสัยเสิร์ชก็ไม่เจอคำตอบใช่ไหมก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าชอบอยู่คนเดียวเธอเดาไม่ออกได้ไงก็มีอยู่อย่างเดียวต้องเพลียแค่ไหนต้องชัดอีกแค่ไหนถึงจะรู้ชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ถึงว่าชอบเธอคนเดียวมันไม่แย่ยังไงก็เธอนั่นแหละนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ถึงว่าชอบเธอคนเดียวฉันต้องชี้ตัวเลยไหมเธอนั่นแหละนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวถามฉันขอเป็นคำถามเวลามาเจอกับฉันชอบอยู่คนเดียวป่ะแต่ที่ไม่ได้แปลว่าเธอเหงาอยู่คนเดียวแต่ที่มันไม่ความว่าเธอชอบฉันอยู่คนเดียวฉันน่ะชอบคนพูดตรงๆเธอรู้ป่ะแบบที่ฉันพูดไปตรงๆไม่เกี่ยวก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าชอบอยู่คนเดียวเธอเดาไม่ออกหรือไงก็มีอยู่อย่างเดียวต้องเพียงแค่ไหนต้องชัดอีกแค่ไหนถึงจะรู้ชอบอยู่คนเดียวก็หมายถึงว่าชอบเธอคนเดียวมันไม่แค่ยังไงก็เธอนั่นแหละนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวก็หมายถึงว่าชอบเธอคนเดียวฉันต้องชี้ตัวเลยไหมเธอนั่นแหละนั่นแหละจะชอบเธอแค่คนเดียวฉันบอกเธอรู้ไงว่าชอบอยู่คนเดียวเธอเดาไม่ออกหรือไงก็มีอยู่อย่างเดียวต้องเคลียร์อีกแค่ไหนต้องชัดอีกแค่ไหนถึงจะรู้ชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ถึงว่าชอบแค่คนเดียวฉันไม่เก็ตยังไงก็เธอนั่นแหละนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ถึงว่าชอบเธอคนเดียวฉันต้องชี้ตัวเลยไหมเธอนั่นแหละนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ถึงว่าชอบเธอคนเดียวฉันต้องชี้ตัวเลยไหมเธอนั่นแหละนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวเคยทำหน่อยปรบมือกับ Special Show ชอบมากเมื่อกี้ดูโชว์ไปดูสีหน้ากรรมการไป ให้ความรู้สึกเหมือนผู้ปกครองมาดูเด็กนักเรียน แสดงอยู่ที่งานโรงเรียนอย่างนั้นเลยนะฮะ อ้าวฝั่งนี้ว่าไงชิมอนครับ ว่าเป็นโชว์ที่น่ารักมากๆแบบน่ารักจริงๆตั้งแต่เริ่มโชว์มาจนจบผมยังยิ้มไม่หยุดเลยแบบมันน่ารักแล้วก็สนุกมากครับรู้สึกว่าเป็นทีมเวิร์คที่น่ารักดีครับขอให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้ต่อไปครับขอบคุณครับพี่เตบ้างไม่เหลือกลิ่นความเพลงอิงเลยอ่ะดูเป็นแบบมีความเพื่อนสนิทอิงเลยนะเนี่ยเราสองคนเนี้ยใช่ไหมเตยเฟยดูเป็นเวอร์ชั่นที่มีความแบบแสบซ่าแบบเฮี้ยวอะไรเงี้ยเหมือนแบบครูปกครองเห็นแล้วต้องเรียกมาตีอ่ะ ชอบเวอร์ชันนี้อยู่นะขอบคุณนะครับมาฝั่งกรรมการกันบ้างเมื่อกี้ที่บอกว่ายิ้มไม่หุบเลยพี่สานีคือเขาน่ารักจนเราคิดว่าหรือต้องมีอีก1ยูนิตเกิดขึ้นมันต้องคิดอย่างนี้เลยคือพอเขาผ่อนคลายพอมันไม่ใช่การแข่งหรือพออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำได้แต่มันแปลกตรงที่ว่าเวลายิ่งเราดูเขามากขึ้นเรื่อยๆมากเท่าไหร่เรายิ่งเห็นคาแรคเตอร์ของตัวเขาชัดเจนขึ้นสีของเขาแต่ละคนชัดเจนขึ้นคือเขาเก็บคอมเมนต์ของกรรมการหลายๆคนไปใช้ตลอดเลยว่าเราจะต้องแบบเดี๋ยวเจอคนนู้นเดี๋ยวเจอคนนี้เพราะฉะนั้นเคมีทุกอย่างมันต้องเข้ากันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เคมีเข้ากันค่ะแล้วก็พี่ก็ไม่ได้ชอบอยู่คนเดียวนะคะมาอยู่กับพี่ก็ได้นะไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาแต่ชอบคนตรงหน้าเราขอบคุณสำหรับ Special Show ดีๆครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งเยี่ยมมากถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในการแข่งขันแต่น้องๆก็ซ้อมอย่างเต็มที่ใส่อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันครับช่วงหน้าครับถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งอัลฟาจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะฮะรอติดตามช่วงหน้ากับ Project Alpha ครับ
กลับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาในรอบ Challenge Alpha ครับ จากการโชว์เดี่ยวเต็มรูปแบบเพื่อแย่งชิงตำแหน่งของเขาทั้ง 3 คน จะมีเพียง 2 คนเท่านั้นครับ ที่ได้ตำแหน่งอัลฟาส่วน 1 คนที่เหลือจะต้องไปเป็นเบต้าและตอนนี้ถึงเวลาตัดสินแล้วครับ ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนเลยช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นการประกาศตำแหน่งอัลฟาซึ่งจะเป็นใครนั้นขอเชิญฟังจากพี่สแตมป์ครับ คนแรกนะครับในวันนี้ที่ได้เป็นอัลฟานะครับก็คือ ผมคิดว่าแบบแม่น้องเลโก้ก็จะเป็นพี่ฟุกได้ขึ้นไป ทุกคนงัดแบบความสามารถแล้วก็แบบอาวุธที่ตัวเองถนัดมาใช้แบบมันค่อนข้างตัดสินยากเพราะว่าแต่ละโชว์มันดีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกหลาย ๆ อย่างรวมกันเลยอะเหมือนรอบที่แล้วเลยครับ เป็นใครก็ได้อะเพราะโชว์มันก็เพอร์เฟกในแบบของมันจริง ๆอะผมรู้สึกว่าใครก็สามารถนั่งตรงนั้นได้เลยอะ 26 ตุ้ยครับ เบต้าตุ้ยนะครับ ได้ขึ้นบัลลังก์อัลฟาเป็นคนแรกเลย ไม่ใช่เบต้าแล้วอัลฟาแล้วตอนนี้ทำไมถึงให้เป็นตุ้ยครับ โชว์นี้เป็นพิเศษมากเลยครับ คือตุ้ยควักเอาทุกๆอย่างที่ตุ้ยทำได้ เราไม่เห็นความลังเล ไม่เห็นความกังวลที่ตุ้ยเคยมีอยู่ในโชว์นี้เลย แล้วมันทำให้พวกเรามีความสุขมากมันสัมผัสใจเราจริงๆว่าคนคนหนึ่งเขาพยายามจนออกมาจากกรอบตัวเองออกมาจากกรอบของตัวเองได้ขนาดนี้ก็รู้สึกว่าเขาคืออัลฟาจริงครับ นั่นหมายความว่าตำแหน่งอัลฟามีการเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับจากเบสเบต้าตุ้ยทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม ตอนนี้ขอเชิญตุ้ยขึ้นบัลลังก์อัลฟาได้แต่ว่าก่อนจะขึ้นครับตุ้ยครับตอนนี้มีเก้าอี้ว่างอยู่ 2 ตัวเลือกได้เลยโหดนะโหดเหมือนกันนะขอเชิญตุ้ยขึ้นบัลลังก์อัลฟาเลยครับตกใจแบบเหมือนตอนนั้นหูดับไปเลยแบบดีใจด้วยตกใจด้วยแล้วก็แบบไม่รู้จะพูดยังไงแบบอยากขอบคุณทุกคนจริงๆอยากเหมือนที่ผมบอกว่าแบบถ้าพี่ฟุกกับเลโก้ไม่เต็มที่ผมอาจจะทำโชว์ไม่ได้ดีขนาดได้ขึ้นเป็นอัลฟากัน ทุกคนว้าวแบบตกใจมากเพราะมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแบบเดสเบต้าขึ้นไปก่อนคนแรกเลยอะแล้วแบบเราต้องมานั่งลุ้นอัลฟาที่เหลือโหบีบหัวใจมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นในโปรเจกต์อัลฟานี่คือการแย่งชิงบัลลังก์อัลฟาระหว่างอัลฟาทั้ง 2 คนเหลืออีก 1 คนเท่านั้นครับที่จะได้ตำแหน่งอัลฟาและ 1 คนที่เหลือจะต้องไปเป็นเบต้าครับพี่แดนครับใครจะได้ตำแหน่งอัลฟานี้ไปครับและคนที่จะได้กลับขึ้นไปนั่งที่เก้าอี้อัลฟานั้นก็คือเลโก้ปล่อยของเต็มที่มากแล้วผมก็ปล่อยของผมเหมือนกันอะไรเงี้ย เป็นโมเมนต์ประวัติศาสตร์ของรายการก็ได้เนาะแบบอัลฟา2 คนยืนด้วยกันเพื่อลุ้นเก้าอี้อัลฟาตัวเดียวอะมันเป็นฟีลแบบมองหน้ากันแล้วไม่ได้มีคำพูดใดๆแต่แบบรู้ว่าแบบโชคดีนะอะไรอย่างเงี้ยขอแบบเป็นใครก็ได้16 เลโก้ครับเลโก้ครับยังสามารถรักษาตำแหน่งอัลฟาไว้ได้
รรมการครับทำไมถึงเลือกให้เป็นเลโก้ครับที่ยังคงรักษาตำแหน่งอัลฟาไว้ได้ครับ ผมคิดว่าคงไม่มีใครเถียงได้ในวันนี้ว่าโชว์ของเลโก้วันนี้ออกมาดีมากๆ แล้วก็เราได้เห็นเลโก้ที่เราไม่เคยได้เห็นเยอะขึ้นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่อยากให้เลโก้ยกเป้าหมายของตัวเองขึ้นเรื่อยๆยกขึ้นไประดับประเทศไปให้ถึงถ้าถึงแล้วในระดับโลกมีใครที่ฉันอยากจะไปเท่าเขาหรือเอาชนะเขาให้ได้ถ้าเลโก้คิดแบบนี้ไปยาวๆเนี่ยพี่เชื่อว่าเลโก้ก็จะเป็นคนที่ยกระดับอัลฟาขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดเช่นกันฝากด้วย ขอบคุณพี่แดนครับ และยินดีด้วยนะฮะกับเลโก้ครับที่ยังคงสามารถรักษาเก้าอี้อัลฟาไว้ได้เลโก้ครับขอเชิญกลับขึ้นบัลลังก์อัลฟาได้เลยครับครั้งนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว ถือว่าเป็นสีใหม่ๆให้กับทีมมากๆเลยครับการที่มีพี่ตุ้ยเข้ามาทุกคนน่าจะอยากเห็นมากๆเลยพวกเราทั้ง4คนก็จะทำให้เต็มที่กับโชว์รอบไฟนอลนะครับให้มันสมกับคำว่าไฟนอลแล้วก็สมกับคำว่าอัลฟาครับฝากด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ที่ไม่อยากให้มาถึงก็มาถึงเนาะรอบที่3ที่เราต้องลงมาแข่งขันฟาดฟันเชือดเฉือนกันวันนี้ต้องลงไปเป็นเบต้าความรู้สึกฟลุกเป็นไงบ้างครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เสียใจอะไรเพราะผมรู้สึกว่าวันนี้ผมทำเต็มที่มากๆแล้วก็ผมได้พัฒนาอะไรจากการที่ผมลงมาโชว์ตรงเนี้ยเยอะมากๆแบบขอบคุณคอมเมนต์พี่ๆกรรมการด้วยที่แบบคือผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมลงมาตรงเนี้ยผมได้อะไรกลับไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้ตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆได้แบบดีมากๆแล้วก็วันนี้ทำเต็มที่มากๆไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยรู้สึกยินดีกับน้อง2คนมากๆครับสุดยอดปรบมือกับฟลุกเลยฮะเชื่อว่ากรรมการตัดสินกันยากมากๆเพราะเป็นโชว์ที่ดีมากๆทุกโชว์เลยจริงๆใช่ไหมครับพี่ซานิใช่ค่ะวันนี้เราตัดสินลำบากใจพอสมควรค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าทุกโชว์เนาะออกมาดีทุกโชว์เลยค่ะทั้ง3โชว์แล้วก็พี่ว่าฟลุกเป็นคนที่ใช้เวทีเนี้ยได้คุ้มมากๆเลยนะเพราะว่าฟลุกมีโอกาสได้ลงมาแม้ว่าเราจะลงมาด้วยการถูกบังคับให้ลงแต่เมื่อไหร่ที่ฟลุกโชว์ทุกครั้งมันจะไม่ได้มีความรู้สึกนั้นเลยพี่ไม่รู้สึกว่าพี่ต้องดูแต่พี่มีความรู้สึกว่าพี่อยากดูพี่ยังจำวันที่ฟลุกสื่อสารวันที่ร้องเพลงช้าวันที่ร้องเพลงแบบสื่อสารด้วยอารมณ์แบบเยอะๆอ่ะพี่ยังจำวันนั้นได้อยู่เลยยังจำแววตาฟลุกได้อยู่เลยเอาสายตานั้นกลับคืนมาลูกแล้วก็กลับมานั่งที่เดิมของตัวเองนะคะสู้ๆค่ะนี่คือการแข่งขันนะครับแล้วก็เราก็ทำอย่างเต็มที่ขอบคุณที่ทำโชว์เต็มที่มาโดยตลอดแล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาขอเชิญฟลุกกลับสู่เบต้าครับทั้ง3โชว์คนที่มีข้อที่ยังต้องพัฒนาต่อก็คือผมด้วยที่ความที่ว่าทั้ง2คนเก่งมากๆเหมือนกันแล้วก็แบบเอาทุกอย่างมาใช้เหมือนกันงัดทุกอย่างออกมาใช้เหมือนกันก็ยินดีกับน้องทั้ง2คนด้วยจริงๆตอนนี้ฟลุกก็ลุกลงมาเรียบร้อยแล้วฮะก็เดี๋ยวฟลุกจะนำประสบการณ์ทั้งหมดที่ฟลุกมีบนเวทีเก็บไปใช้ในทุกโชว์ทุกเพอร์ฟอร์แมนซ์แล้วก็ทำออกมาให้ดีแล้วก็ยังไงฝากดูฝากติดตามฝากโหวตให้ผมด้วยนะครับถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าน้องๆอัลฟาและเบต้ารวมถึงทุกๆคนที่ชมอยู่นะฮะน่าจะกำลังอยากรู้ครับว่าเส้นทางการแข่งขันของโปรเจกต์อัลฟาเนี่ยจะจบลงที่ตรงไหนและบทสรุปสุดท้ายจะเป็นอย่างไรตอนนี้ถึงเวลาครับที่ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยแล้วครับและนี่คือกติกาการแข่งขันในรอบสุดท้ายครับการแข่งขันในรอบไฟนอลจะออกอากาศสดๆในวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม 2566 ครับการแข่งขันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 รอบรอบที่ 1 ผู้แข่งขันเบต้าจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ทีมและทำโจทย์แข่งขันกันเองแบบแพ้คัดออกผ่านการตัดสินจากคณะกรรมการทีมเบต้าที่ชนะจะได้เป็น Best Beta ทั้งทีมครับและได้สิทธิ์ในการแข่งขันครั้งสุดท้ายกับทีมอัลฟารอบที่ 2 ทีม Best Beta และทีมอัลฟาจะทำโชว์แข่งขันกันและให้คะแนนเป็นรายบุคคลผู้แข่งขันที่มีคะแนนรวมสูงสุด 4 อันดับนับรวมทั้งทีม Best Beta และทีมอัลฟาจะได้เป็นผู้ชนะประจำรายการครับโดยคะแนนเป็นรายบุคคล 100% คิดเป็นสัดส่วนดังนี้ครับคะแนนโชว์เฉพาะบุคคล 50% จากคณะกรรมการประจำรายการทั้ง 5 ท่าน
คะแนนโชว์แบบทีม 40% จากคณะกรรมการรับเชิญพิเศษครับ คะแนนโหวตจากผู้ชมทั่วประเทศ 10% ที่จะเปิดให้โหวตในช่วงออกอากาศสดเท่านั้น และตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทุกคนไปที่ห้อง Lace Max ได้เลย เชิญครับ รู้หรือยังครับว่าใครอยู่ทีมเดียวกันเพราะพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันสัปดาห์นี้นะครับ ณวันนี้เราไม่มีโจทย์ให้คุณครับเพราะว่าพวกคุณทั้ง 8 คนจะถูกแบ่งทีมเพื่อทำโชว์ในรอบไฟนอลและนี่จะเป็นครั้งแรกในการโชว์แบบทีม ที่พวกคุณจะได้เลือกเพลงกันเองพวกคุณจะต้องปลดปล่อยศักยภาพออกมาในโชว์ให้เต็มแม็กซ์ให้สมกับโจทย์จากเลแม็กซ์นะครับพวกคุณทุกคนพร้อมที่จะไปทำโชว์ในรอบไฟนอลยังครับพร้อมครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับรอบไฟนอลใช่ไหมผมจะเอาทุกอย่างที่ผมมีผมจะใส่ทุกอย่างให้เต็มแม็กซ์ไปเลยเอาจริงถึงแม้ว่าแบบกติกางวดนี้มันจะแบบโหดมากจะมาถึงแบบ EP ที่เป็นไฟนอลแล้วอ่ะฉันมีของอะไรอ่ะฉันจะไม่กักเลยอ่ะใส่เข้าไปเต็มแล้วสู้ให้หมดแม็กให้ทุกคนเห็นศักยภาพฉันให้ได้พร้อมไหมครับที่รับโจทย์พร้อมครับและสัปดาห์นี้นะครับ เราไม่มีโจทย์ให้ครับตลก ก็เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าในรอบไฟนอลนี่ครับจะเป็นครั้งแรกที่ทีมอัลฟาจะได้เลือกเพลงในการทำโชว์เองครับ แล้วก็เลือกเพลงดีอัลฟาดีไหมครับ ค่อนข้างแปลกใหม่ดีครับ พวกคุณจะต้องปลดปล่อยศักยภาพออกมาในโชว์ให้เต็มแม็กซ์ให้สมกับโจทย์จากเลแม็กซ์ในรอบไฟนอลนะครับขอให้พวกคุณทุกคนโชคดีครับในเมื่อนี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วก็ไม่แน่อัลฟาอาจจะลงทั้ง4เราก็มีเซตใหม่ขึ้นมาเลย หรือเปลี่ยนบางคนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้ผมก็แค่ขอให้ทุกคนเต็มที่ผมจะทำโชว์รอบนี้เต็มที่เต็มแม็กซ์ที่สุดให้สมกับเป็นรอบไฟนอลเลยก็เจอกันนะผม นอกจากนั้นครับ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการ Reality การฝึกซ้อมและการเตรียมตัวของเหล่าผู้เข้าแข่งขัน 12 คนสุดท้ายได้ ในรายการ Alpha Lab ทางช่อง YouTube Channel Project Alpha ครับ แล้วติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทั้ง 12 คนได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ และสัปดาห์หน้าห้ามพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับกับ Reality การแข่งขันของเหล่าเบต้าทั้ง 8 คนรวมไปถึงการเปิดเผยเพลงที่ใช้แข่งขันในรอบสุดท้ายของเบต้าและอัลฟาครับกลับมาติดตามรายการ Project Alpha ได้ใหม่ครับทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 ทางช่อง GMM25 ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ